วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์ที่ดีที่สุดในฝั่งจีนกันครับ ATK Dragonfly X9 Ultimate ครับผมคิดว่าเพื่อนๆบางคนคงได้ดูคลิปโคลน G-Pro ไปแล้วนะครับตอนนั้นที่ผมทำรีวิวเจ้าตัวนี้ยังไม่มาส่งครับซึ่งคลิปวันนี้ครับผมจะขอเปรียบเทียบกับเจ้า G-Pro นะครับแล้วก็เจ้า ATK Ultra ตัวนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ตัวนี้ท็อปที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ครับมีเวอร์ชัน Ultimate มาใหม่แล้วซึ่งท็อปกว่านะครับของในกล่องก็จะมีตัวเมาส์ครับซึ่งตอนนี้มี4สีนะครับขาวดำแดงแล้วก็สีชมพูครับที่อยู่ในมือผมเวอร์ชันสีแดงสวยมากครับเพื่อนๆแล้วก็สายเคเบิลครับตัวนี้เป็นสายถักครับแล้วก็มีความแข็งนะไม่ค่อยเหมาะกับการเสียบเล่นเท่าไหร่แล้วก็ตัวรับ 8K ครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเก่านะครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ 8K ตัวเก่าแล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับมีความแตกต่างกันแล้วก็ให้กริปเทปสีแดงครับสีเดียวกับตัวเมาส์นะแล้วก็ฟีดสำรองครับซึ่งจะเป็นฟีดสแตนดาร์ดนะครับก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ติดมาจากโรงงานแหละแต่ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีฟีดสายบาลานซ์มาให้อีก1ตัวนะครับแต่ล็อตผมไม่เจอนะอย่างแรกนะครับเรื่องของรูปทรงครับรูปทรงเนี่ยยังคงใช้โมเดลกับเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับซึ่งข้อสังเกตของผมคือข้างๆครับข้างๆมันจะมีแง่งตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นร่องเล็กๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับซึ่งจะมีความคล้ายกับ G-Pro ก็จะมีร่องตรงนี้เหมือนกันนี่ G-Pro จะมีร่องตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ Ultimate ครับก็จะมีร่องตรงนี้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าเป็นโมเดลเก่านะครับไม่ได้เป็นรูปทรงอะไรใหม่เพราะฉะนั้นรูปทรงมีความโคลน G-Pro แทบจะ 100% เลยดีกว่าข้อแรกครับเรื่องของน้ำหนักนะครับอันเนี้ยผมเปิดข้อมูลในเว็บของ ATK ประกอบไปด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้หนัก53กรัมบวกลบ3นะครับแต่จริงๆแล้วครับมันหนักประมาณ59กรัมนะครับซึ่งข้อมูลในเว็บ ATK มั่วนะครับถ้าอยากจะรู้จริงๆนะครับต้องลองชั่งเองครับซึ่งตัวนี้อยู่ที่59ครับต่างจากข้อมูลในเว็บประมาณ6กรัมเลยซึ่งอันนี้ไม่โอเคนะส่วนน้ำหนักเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ก็ตามนี้เลยนะครับสังเกตนะครับเวอร์ชัน Ultimate นะครับจะหนักกว่าเวอร์ชัน Ultra นิดนึงนะครับเพราะว่าเวอร์ชัน Ultimate เขาใช้แบตที่800มิลลิแอมนะครับส่วน Ultra ใช้ที่500มิลลิแอมครับแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าอยากจะทำให้เมาส์เบาต้องลดปริมาณแบตครับโอเคครับเรามามองหาสิ่งที่แตกต่างกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของฟีดเมาส์นะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับเวอร์ชัน Ultimate นะครับจะใช้เป็นฟีดผืนใหญ่แล้วนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับตามนี้เลยนะครับซึ่งเวอร์ชัน Ultra เนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นที่เก็บตัวรับใช่ไหมแต่ Ultimate ไม่มีตัวรับแล้วนะครับแน่นอนเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อก็เหมือนกันนะครับเวอร์ชัน Ultra สามารถใช้บลูทูธได้นะครับส่วน Ultimate ใช้บลูทูธไม่ได้แล้วนะครับซึ่งสายจริงจังเกมมิ่งก็คงไม่มีใครต่อบลูทูธเล่นไหมเรื่องรูปทรงครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ข้ามไปแล้วกันเนอะมีความเหมือนกันทุกๆด้านนะครับเรื่องของพื้นผิวครับตามข้อมูลเขาบอกว่า Ultimate เนี่ยใช้การเคลือบผิวแบบใหม่นะครับ New Nano Coating นะครับความรู้สึกแรกนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความฝืดพอๆกันมีความฝืดคล้ายๆกันนะครับซึ่งไอความฝืดมันดีตั้งแต่รุ่น Ultra อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ส่วนตัวเลยผมรู้สึกว่าเวลามือเราเปียกเหงื่อรู้สึกว่าเวอร์ชัน Ultra จะแอบมีคราบนิดนึงนะครับแต่เวอร์ชัน Ultimate มันจะไม่ค่อยเก็บคราบเหงื่อเท่าไหร่มันจะมีความแห้งกว่านิดๆนะแต่โดยรวมฝืดทั้งคู่ครับผิวฝืดทั้งคู่เซนเซอร์ครับตัวเดียวกันคือ3950 Ultra นะครับแต่ชิปเซ็ตนะครับเวอร์ชัน Ultimate นะครับเขาจะใช้เป็น Nordic ที่เป็นเวอร์ชันใหม่กว่านะครับ 54L15 นะครับตัวนี้จะเวอร์ชันใหม่กว่าซึ่งแน่นอนพอเวอร์ชันใหม่กว่ามันก็จะบริโภคพลังงานพูดง่ายๆคือกินแบตนะครับกินแบตน้อยลงทำให้เมาส์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆนะครับตามข้อมูลอยู่ที่600ชั่วโมงนะครับในพื้นเรท 1,000 ซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ไปนิดนึงอันนี้ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยถ้าเกิดเราลดปริมาณแบตเหลือสักประมาณ300มิลลิแอมนะครับแล้วสามารถใช้ได้ที่ประมาณ100-200ชั่วโมงผมคิดว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วก็อาจจะทำให้เมาส์เบาลงกว่านี้อีกนิดนะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเมาส์เบากว่าถูกปะตามข้อมูลครับเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยจะใช้การส่งสัญญาณข้อมูลเจนใหม่มากกว่านะครับเป็นเจน3ตัวนี้ยังเป็นเจน2อยู่นะครับก็ตามข้อมูลเขาก็บอกประมาณว่าส่งสัญญาณเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแต่เอาไปเล่นจริงแล้วแทบไม่ได้ต่างนะครับอันนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอาจจะเป็นเรื่องของการกินแบตมั้งเจนใหม่กว่าก็อาจจะกินแบตน้อยกว่าอะไรประมาณเนี้ยเรื่องของสวิตช์คลิกตามข้อมูลมันคือตัวเดียวกันนะครับ ATK Custom Optical Switch นะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่าเวอร์ชัน Ultimate จะมีความแน่นมากกว่ามีความโยกน้อยกว่าคือ Ultra มันยังแอบมีความสั่นๆนิดๆแต่โดยรวมเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงน้อยทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าแอบรู้สึกเองนะครับ Ultra จะมีความนิ่งกว่านิดๆมีความแน่นกว่านิดๆนะครับไปฟังเสียงคลิกเปรียบเทียบของ2ตัวนี้นิดนึง โ
วิตช์เหมือนกันนะครับสวิตช์ให้ความรู้สึกและเสียงเหมือนกันแต่สคอร์วิวผมรู้สึกว่าอัลติเมทจะนิ่งกว่ารู้สึกจะเป็นตัวเดียวกันแหละ TTC Go เหมือนกันแต่รู้สึกว่างานของอัลติเมทจะนิ่งกว่านิดๆนะครับเหมือนเดิมครับ ATK Hub นะครับกดเข้ามาเขาจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับให้เพื่อนๆลองไปอัพก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือปริมาณแบตครับคือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยแบตมันอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับอันนี้ตั้งแต่ซื้อมาผมใช้ประมาณเกือบ20 ชั่วโมงครับแบตลดไป 5% เพื่อนๆก็ลองคูณเอาแล้วกันแต่ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่เรื่องใช้งานยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นประเด็นสุดท้ายที่ผมจะสนใจเลยโอเคมาดูเรื่องของ onboard config สามารถเซตโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ onboard ได้4โปรไฟล์แล้วก็ remap ครับการตั้งค่าปรุงต่างๆเนอะมาโครเซตได้เหมือนกัน DPI setting นะครับสูงสุดอยู่ที่ 42,000 ครับก็เป็น3950 Ultra ที่เขาเอาไปจูนมานะครับนี่ครับประเด็นสำคัญครับ performance setting ครับอย่างแรกเลยคือ polling rate นะครับสูงสุดที่ 8,000 โอเคเราปรับที่ 8,000 ก่อนแล้วก็ตรงนี้ครับ sensor sampling rate นะครับเขาจะมี3ข้อให้เลือกนะครับซึ่งยังไม่แปลภาษาอังกฤษมานะครับอันแรกเลยคือเหมือนแบบใช้งานทั่วไปนะครับเป็น Mouse Office นะครับเล่นเน็ตดูหนังอะไรประมาณนี้ก็เลือกเป็นอันแรกนะครับจะกินแบตน้อยที่สุดนะครับอันที่2ครับก็เป็นโหมดเล่นเกมแหละนะครับตัวเมาส์ก็จะมีค่า performance ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมีเรื่องของค่า scanning ที่สูงมากขึ้นสามารถอ่านค่าเวลาเราเคลื่อนไหวเมาส์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีดีเลย์ที่น้อยมากยิ่งขึ้นแต่ก็อาจจะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันที่3ครับ ATK Fierce Shark Competitive Firmware Max นะครับชื่อยาวมากพูดง่ายๆคือเป็นโหมดการแข่งขันนั่นแหละนะครับสายจริงจังเกมมิ่งก็ควรจะใช้โหมดนี้นะครับก็จะทำให้ตัวเมาส์มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับมีค่าสแกนเรทอยู่ที่ 20,000 fps ก็คือพูดง่ายๆตัวเมาส์จะมีการจิกเป้าที่ดีมากๆนะครับฟีลลิ่งการใช้งานทั้ง3อันนะครับอันแรกก็คือทั่วไปนะครับpolling rate 1,000 ทั่วไปนะครับอันที่2กับอันที่3เป็นโหมดการแข่งขันนะครับอันที่3เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาปรับแล้วตัวเมาส์มันจะมีความเฉื่อยนิดๆเหมือนเราใช้ polling rate ที่ 8,000 ตลอดเวลานะรู้สึกอย่างนั้นนะครับถามว่าตัวเมาส์มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากจนเราสังเกตได้ไหมส่วนตัวผมผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกเฉยๆแต่รู้สึกได้ว่าตัวเมาส์มันไปตามมือเราได้มากกว่าโหมดแรกนิดๆนะครับอันนี้แบบต้องใช้การจับสังเกตเลยถึงจะรับรู้ได้นะครับส่วนอันที่2ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวผมมากกว่าเวลาตอนที่ผมไปเล่นผมจะปรับอันที่2อันที่3ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเวิร์กสำหรับตัวผมเท่าไหร่อันที่2มันจะมีความรู้สึกเหมือนเราใช้polling rate 1,000แต่ตัวเมาส์มันจะไปตามมือเรามากขึ้นนะครับอันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆต้องมาลองเล่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมปรับอันที่2นะตรงนี้ครับก็พวกการตั้งค่าเซนเซอร์เนอะ motion sync นะครับ ripple correction แล้วก็การใช้งานระยะไกลนะครับแต่ส่วนตัวผมจะปิดหมดเลยนะแล้วก็ rebound distance ครับสามารถปรับได้ทีละ 0.1 เลยนะครับต่ำสุดคือ 0.7 แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1.7 นะครับ sensor rotation สามารถปรับได้ด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับมันก็จะมีความงงนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดคนที่มีสาย USB 2 เส้นตรงนี้จะง่ายมากนะครับก็ซื้อมาใหม่ๆก็มาลองอัพดูก่อนละกันนะ polling rate ครับประมาณนี้เลยคลิปนี้ครับมีคำถามแน่ๆแหละว่าควรเลือกตัวไหนดีนะครับอย่างแรกเลยคือ G-Pro อันนี้ตัดทิ้งไปก่อนนะคลิปนี้เราขอคุยเรื่องของ ATK ล้วนๆเลยเวอร์ชัน Ultra กับ Ultimate นะครับถ้าเราดูเรื่องของราคานะครับตัวนี้ใช้โค้ดประมาณ1,000ปลายๆประมาณ 1,800-1,900 นะครับตัวนี้ใช้โค้ดอยู่ที่ 2,000 ปลายๆประมาณ 2,700-2,800 ประมาณนี้ต่างกันประมาณ 1,100 นะครับถ้าถามผมนะตัวนี้มันหนักกว่าแต่ก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดถามผมว่าสเปคที่มันโหดขึ้นแบบโหดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะผมกล้าพูดได้ว่าเจ้า A9 Ultimate ตอนเนี้ยน่าจะเป็นเมาส์ที่มีสเปคที่โหดที่สุดในประเทศจีนแล้วในปัจจุบันนะครับถ้าถามว่าเราเพิ่มเงินประมาณ1,000เนี่ยเราได้สเปคที่โหดที่สุดในจีนถามว่ามันคุ้มต่อการเพิ่มไหมอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนนะเพราะว่าเงิน1,000ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอันนี้ผมบอกเลยแต่ความเห็นส่วนตัวที่ผมอยากจะแชร์นะครับส่วนตัวเลยผมไม่ใช่คนที่ใช้polling rate 8,000ผมใช้polling rateแค่ 1,000 นะครับแล้วก็สเปคสุดโหดที่มันใส่มาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อผมมากมายนักนะครับกับการสิ่งที่ผมชอบในเมาส์ตัวนี้อย่างแรกเลยคือเขาเอาไอ้ที่เก็บ receiver ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับซึ่งผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบ G-Pro ด้วย G-Pro มันก็มีไอ้ที่เก็บตรงนี้มานะครับเวอร์ชัน Ultra ท็อปสุดก็มีตรงนี้มานะครับผมไม่ชอบเลยตัวนี้ครับมันเอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยฟีดเมาส์ที่มีขนาดใหญ่ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับถ้าเกิดจะถามว่าเพิ่ม1,000เราได้ฟีดเมาส์ใหญ่ก็
มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับอันนี้ลองถามตัวเองดูแต่ถ้าถามผมนะถ้าเราอยากจะหาเมาส์เบาๆสักตัวผมคิดว่าเวอร์ชันอัลตร้ามันเอาอยู่มันยังดีอยู่นะครับแล้วก็เบากว่าเวอร์ชันอัลติเมทอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันผมรู้สึกว่าตัวนี้เบาอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราดูในเรื่องของข้อมูลที่มันมีเยอะแยะมากมายเนี่ยตัวเนี้ยมันโหดกว่าอยู่แล้วตัวเนี้ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดในแง่ของการเอาไปเล่นจริงนะครับเราต้องการอะไรอ่ะเราต้องการเมาส์เบาใช่ป่ะเราต้องการเมาส์ที่มีประสิทธิภาพดีใช่ป่ะซึ่ง2ตัวนี้มันดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็อาจจะแตกต่างกันเรื่องของดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องถามตัวเองแล้วกันนะครับว่าการที่จ่ายเพิ่ม1,100มันคุ้มกับเราไหมเราจ่ายไหวไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก1,100ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆฮะโอเคฟันธงเลยแล้วกันถ้าเกิดคนยังไม่เคยจับเจ้า ATK มาก่อนผมรู้สึกว่ามันดีกว่า G-Pro ตอนนี้นะครับมันดีกว่า G-Pro นะครับส่วนจะเลือกรุ่นไหนนะครับเวอร์ชันอันตราหรืออันติเมทนะครับผมคิดว่าอันตราก็เพียงพอแล้วอันตราก็โอเคอยู่แล้วอันตราก็ยิงหัวแตกได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเขาจะมี2เวอร์ชันนะครับซึ่งเขาจะมีเวอร์ชัน A9 Ultra Max 2.0 ด้วยซึ่งตามข้อมูลเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นการอัปเกรดจากเวอร์ชันอันตรานะเพราะว่าเซนเซอร์เขาใช้เป็น3395 Ultra นะครับซึ่งมันก็คือ3395ที่เอาไปจูนแหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังโหดกว่าอยู่ดีนะซึ่ง Ultra Max 2.0 กับ Ultimate นะครับต่างกันเรื่องของเซนเซอร์นะครับแล้วก็เรื่องของสวิตช์คลิกนะครับนอกนั้นครับสเปคเหมือน Ultra หมดเลยนั่นแหละครับถ้าใครยังไม่เคยจับ ATK X9 นะครับ10 เดือน 10นี้เหมาะสมมากนะครับไปสอยแล้วกันก็แนะนำเป็นเวอร์ชัน Ultra ก็พอนะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากหาความสุดอยากหาเมาส์ที่สเปคโหดที่สุดในประเทศจีนผมก็แนะนำเวอร์ชัน Ultimate ตัวนี้ครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆเลือกได้นะครับก็ยังไงไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ